สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะมาพบกับห้องเรียนครูเปียค่ะวันนี้เด็กๆได้เรียนออนไลน์ออนแฮนด์ที่บ้านใช่ไหมคะเป็นโอกาสดีเลยค่ะครูเปียมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำการทดลองที่บ้านง่ายๆ easy นะคะก่อนที่จะเข้าสู่การทดลองเรามาร้องเพลงวอล์กกันก่อนชื่อว่าเพลงอากาศเพราะการทดลองนี้มีอากาศเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะคะมีอากาศอยู่รอบตัวเรานะลอยมาแล้วก็ลอยไปคนใช้อากาศหายใจสัตว์ใช้อากาศหายใจต้นไม้ก็ใช้อากาศมีอากาศอยู่รอบตัวเรานะลอยมาแล้วก็ลอยไปคนใช้อากาศหายใจสัตว์ใช้อากาศหายใจต้นไม้ก็ใช้อากาศเก่งมากๆค่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปทำกันทดลองกันเลยค่ะค่ะเด็กๆวันนี้ครูเปียจะพาเด็กๆมาทำการทดลองนะคะวิทยาศาสตร์ง่ายๆเลยที่เด็กๆสามารถทำที่บ้านได้นะคะสิ่งที่คุณครูจะให้เด็กๆเตรียมไว้นะคะก็คือกะละมังเอาไว้รองน้ำนะคะแล้วก็อะไรคะขวดน้ำค่ะเด็กๆต้องเลือกพยัญชนะขวดน้ำที่ใสแล้วสามารถมองเห็นด้านในนะคะแล้วก็อันนี้คือฝาค่ะฝาขวดน้ำของมันเองคุณครูเจาะรูไว้นะคะเจาะรูไว้นิดนึงแล้วก็เทปใสแล้วก็กรรไกรนะคะเราจะมาทำพายุทอร์นาโดในขวดน้ำกันทอร์นาโดพายุทอร์นาโดคืออะไรพายุทอร์นาโดก็คือพายุที่เกิดจากอากาศลมร้อนกับลมเย็นมาเจอกันทำให้เกิดเป็นพายุหมุนเกลียวขึ้นไปบนท้องฟ้าเขาเรียกว่าพายุทอร์นาโดนะคะส่วนมากจะพบเจออยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแต่วันนี้เราจะเอาพายุที่สหรัฐอเมริกามาไว้ในขวดน้ำที่บ้านของเราเองนะคะเราจะทำยังไงง่ายๆเลยค่ะอันดับแรกเลยนะคะเด็กๆเอาขวดน้ำต้องมี2ขวดนะคะขวดน้ำใส่น้ำไปปริมาณยังไม่เต็มนะคะ3 ใน 4นะคะเราจะมาดูว่าเราจะทำพายุทอร์นาโดยังไงนะคะดูนะคะนี่น้ำเราจะเทน้ำออกจากขวดนะคะจะทำให้น้ำค่อยๆไหลออกจากขวดดูนะคะเอามือปิดตรงนี้นะคะแล้วก็ค่อยเทเห็นไหมคะเกิดฟองอากาศขึ้นมานะคะแล้วทำให้น้ำไหลลงทำไมน้ำถึงไหลลงคะมันไหลออกจากขวดช้าๆเกิดจากอะไรรู้ไหมคะอากาศค่ะอากาศที่มีอยู่รอบตัวเราเข้าไปในขวดน้ำทำให้เกิดแรงดันของอากาศดันน้ำออกมาเพราะว่าอากาศต้องการที่อยู่นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าจะทำยังไงให้ทอร์นาโดเกิดขึ้นในขวดน้ำเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะค่ะเอาขวดใส่น้ำเหมือนเดิมนะคะมือปิดด้านบนแล้วคว่ำลงแล้วคุณครูนะคะจะสร้างทอร์นาโดให้อยู่ในขวดน้ำนะคะคือเป็นพายุหมุนนะคะดูนะคะจับด้านบนนะคะแล้วหมุนด้านบนให้เป็นวงกลมปล่อยนะคะเห็นไหมคะเด็กๆเห็นไหมคะเป็นพายุหมุนเกลียวอันนี้แหละค่ะพายุทอร์นาโดนั่นเองนะคะทีนี้คุณครูจะทำพายุทอร์นาโดให้อยู่ในขวดโดยไม่ต้องเทออกมาข้างนอกนะคะง่ายๆเลยค่ะเด็กๆนะคะต้องนำขวดน้ำมา2 ขวดนะคะขวดหนึ่งใส่น้ำขวดหนึ่งไม่ใส่น้ำแล้วเอาฝาขวดน้ำที่คุณครูเจาะไว้นะคะปิดเอาไว้นี่แล้วเอามาต่อกันอย่างนี้ค่ะด้วยคุณครูจะนำเทปใสนะคะเทปใสที่คุณครูเตรียมไว้ ม
ได้แล้วค่ะค่ะเด็กๆเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะหงายนะคะน้ำให้อยู่ด้านบนนะคะเด็กๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะให้ถ่ายนะคะ1น้ำจะค่อยๆไหลลงขวดด้านล่างอย่างช้าๆหรือ2น้ำจะไหลลงขวดด้านล่างอย่างไวกับ3น้ำจะไม่ไหลลงด้านล่างเด็กๆคิดว่าน่าจะเป็นข้อไหนดีคะเรามาดูกันนะคะค่ะเด็กๆเราจะมาดูกันนะคะว่าถ้าคุณครูคว่ำแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะคะเป็นยังไงบ้างคะคิดว่าคือข้อไหนคะข้อที่3ใช่ไหมคะน้ำไม่ไหลลงข้างล่างเพราะอะไรเอ่ยรู้ไหมคะเฉลยค่ะเพราะว่าขวดด้านล่างมีอากาศใช่ไหมคะอากาศเกิดแรงดันนะคะแรงดันขึ้นมานะคะทำให้ดันอุดรูไว้น้ำจึงไม่สามารถลงมาข้างล่างนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมาทำพายุทอร์นาโดในขวดน้ำให้ไหลลงด้านล่างนะคะเหมือนเดิมจับด้านบนนะคะจับด้านบนนะคะแล้วหมุนเป็นวงกลมค่ะเห็นไหมคะเป็นไงคะเห็นไหมคะทอร์นาโดนี่ค่อยๆไหลลงเป็นเกลียวไหลลงข้างล่างเห็นไหมคะสนุกไหมคะทอร์นาโดในขวดเกิดขึ้นได้เพราะเมื่อเราทำการหมุนขวดเล็กน้อยในระหว่างที่เราคว่ำขวดเมื่อเราเทน้ำออกก็จะทำให้เกิดการหมุนวนของน้ำซึ่งมีผลให้อากาศจากภายนอกไหลเข้าไปแทนที่ทำให้น้ำในขวดไหลออกมาได้เร็วขึ้นนั่นเองค่ะเป็นยังไงบ้างคะสนุกไหมคะเด็กๆสามารถทำการทดลองนี้ที่บ้านด้วยตัวเองได้โดยมีคุณพ่อคุณแม่นะคะคอยช่วยเหลือและดูแลนะคะถ้าใครทำคลิปแล้วอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอมาให้ครูเปียกับครูหญิงดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูเปียลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายกิจกรรมสำหรับอาทิตย์นี้นะคะเมื่อเด็กๆดูคลิปวิดีโอจบแล้วให้เด็กๆทำการทดลองพายุทอร์นาโดตามที่คุณครูสอนอัดเป็นคลิปวิดีโอแล้วส่งมาให้คุณครูหญิงกับคุณครูเปียทางไลน์ของโรงเรียนนี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ